This video is narrated in Thai. Anyways, we have English subtitles and we plan to have more languages in the future. We hope you enjoy it. ไปไหนกันครับวันนี้ งาน Protestival คือง านประท้วงกฎหมายห้ามการประท้วงค่ะ เมื่อเมียมาเรียนต่อผมเลยตามมาเรามาอยู่กันที่เมืองโฮบาร์ตรัฐแทสมาเนียประเทศออสเตรเลียแล้ววันหนึ่งขณะเดินสำรวจเมืองเราก็เจอกับสิ่งนี้มันเป็นป้ายทำมือขนาดสัก A4 ติดอยู่บนผนังตึกเป็นตัวการ์ตูนมิสเตอร์ลอแร็กซ์โดนใส่กุญแจมือใส่ตรวนแล้วก็มีข้อความว่าทำกิจกรรมเพื่อปกป้องป่าอาจมีโทษเร็วๆนี้เป็นจำคุก18เดือนปรับเกือบ 13,000 เหรียญภายใต้กฎหมายต่อต้านการประท้วงฉบับใหม่ของที่นี่เย็ดแค่ประท้วงปกป้องป่าติดคุกปีครึ่งโดนปรับ 300,000 กว่าบาทไทยได้เลยเหรอวะเมียก็เลยค้นข่าวว่านี่มันเรื่องอะไรจนไปเจอข่าวจาก ABC ครับสรุปไว้ให้ว่าที่รัฐแทสมาเนียเนี่ยกำลังชงกฎหมายใหม่กันอยู่คือแทสมาเนียเนี่ยเป็นรัฐที่ขึ้นชื่อเรื่องธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมากๆมีเคสประท้วงเพื่อการอนุรักษ์เพื่อการดูแลธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอยู่เรื่อยๆการประท้วงอื่นๆก็มีด้วยจนกลายเป็นธรรมชาติของที่นี่คนที่นี่จำนวนหนึ่งก็ดูจะไม่พอใจถ้ามีกฎหมายต่อต้านการประท้วงออกมาไม่กี่วันหลังจากนั้นเราก็เดินแล้วก็เจอโปสเตอร์อีกอันแบบนี้ชวนไปงานชื่อ Protestival ชื่อน่ารักมากๆแอบนึกถึงม็อบเฟสที่กรุงเทพเมื่อไม่กี่ปีก่อนเบาๆเมียก็บอกว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับไอ้ Anti Protest Bill แน่ๆเราก็เลยได้มาจอยกิจกรรมทางการเมืองอันแรกที่แทสกันระหว่างคุณดูภาพเรื่อยเปื่อยที่ผมถ่ายมาก็อยากเล่าสักหน่อย Protestival เนี่ยรันโดยกลุ่มวัยรุ่นชื่อว่า Grassroots Action Networkจัดงานได้น่ารักดีจัดในวันเสาร์ที่สนามหญ้าหน้าตึกสภาของรัฐเลยใกล้สภาไม่พอยังใกล้สลามังกามาร์เก็ตตลาดนัดวันเสาร์แหล่งท่องเที่ยวคู่เมืองโฮบาร์ตที่มีมายาวนานกว่า30ปีด้วยในงานก็มีวงดนตรีต่างๆมาเล่นวัยรุ่นกันทั้งนั้นแหละแล้วก็มีปราศัยหลักจากตัวแทนกลุ่มต่างๆทั้งวัยรุ่นทั้งผู้ใหญ่ทั้งนักอนุรักษ์คนพื้นเมืองชาว LGBTQ+ พรรคการเมืองแล้วก็อื่นคนมาร่วมก็หลากหลายครับเวลาปราศัยก็ตั้งใจฟังกันส่งเสียงด่าสอดรับกับสปีดบ้างบางจังหวะ And the police could arrest those people and fine us immediately without even asking us to move on. ส่วนใหญ่ก็มาบอกเล่าว่ากฎหมายเนี่ยแม่งแย่ยังไงมีพิรุธตรงไหนไม่สมเหตุสมผลยังไงบ้างคือนอกจากบทลงโทษทั้งจำทั้งปรับที่สูงลิ่วแบบโคตรไม่สมเหตุสมผลแล้วยังมีรายละเอียดมากมายที่กำกวมตีความได้กว้างเหลือเกินยกตัวอย่างคร่าวๆเช่นถ้าการประท้วงมันกีดขวางการจราจรทางเท้าถนนก็ผิดก็มีโทษถ้าขัดขวางการดำเนินกิจการธุรกิจใดๆก็มีโทษได้ซึ่งเขาก็บอกกันว่าเฮ้ยนี้เดินบนทางเท้าบนถนนหรือทำกิจกรรมอะไรกันก็เข้าข่ายเหรอหรือถ้าเกิดว่าพนักงานหรือแรงงานเขารวมตัวกันประท้วงนายจ้างหน้าที่ทำงานหรือในที่ทำงานก็ผิดตามข้อกฎหมายนี้ได้ด้วยดินี่ยังไม่รวมว่าการทำกิจกรรมใดๆที่อาจเป็นการคุกคามทำร้ายตัวเองหรือผู้อื่นก็มีโทษหนักอันนี้ก็เป็นที่กังขาครับเช่นสมมุติว่าประท้วงกันแบบทั่วไปที่ใช้สันติวิธีเพื่อเรียกร้องความสนใจใดๆก็ผิดแล้วก็มีโทษหนักได้คือเดินบนถนนเนี่ยอันนี้ก็ทำให้ตัวเองเสี่ยงโดนรถชนแบบนี้ก็มีโทษหนักได้งี้ดิแค่ฟังเขาพูดเขาเล่ากันแม่งก็จริงว่ะสมกับที่เขาเรียกกันว่า Anti Protest Bill จริงเมื่อกี้คุยกับใครเล่าให้ฟังแล้วถ่ายมาเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายดิยังไม่ได้ขอเอาอะไรเจ้าของบ้านที่เราเช่าอยู่เขาเป็นสมาชิกสภาเมืองซึ่งไม่น่าจะรับพอร์ตวิวนี้แหละวิวที่พูดถึงคือเรื่องกฎหมายที่ห้ามหรือตั้งข้อจำกัดในการประท้วงให้มันน่ารำคาญขึ้นเรื่อยๆจนที่สุดก็น่าจะไปถึงการไม่ให้มีการประท้วงเลยเป็นการริดรอนสิทธิพื้นฐานของคนอันนี้มันเริ่มจากอันที่เหมือนไม่หนักหนาก่อนมันมีสิทธิที่มันจะทำให้ไปถึงกฎหมายที่แบบแรงขึ้นเรื่อยๆได้ก็ควรจะอยู่ตั้งแต่ตอนนี้ What do we want? Protest rights. When do we want them? Now. What do we want? Protest rights. When do we want them? Now. ในวันนั้นหลังปราศัยวัยรุ่นเขาก็ชวนทำกิจกรรมเลยครับก็คือชวนเดินขบวนเลยจัดแจงอธิบายกันในเวลาไม่นานคนก็เข้าร่วมอย่างเข้าอกเข้าใจก็เดินกันไปอย่างราบรื่นชาร์ตในการเดินขบวนบางอันก็น่ารักมากชอบเช่นอันนี้ในงาน Protestival เนี่ยก็จัดกันตั้งแต่สายยันเย็นเลยครับมีการออกบูธขององค์กรพันธมิตรต่างๆแล้วก็วงเสวนาในประเด็นที่เกี่ยวข้องด้วยคือทั้งคนทั้งข่าวเนี่ยสนใจประเด็นนี้กันจริงๆครับเพราะทางหนึ่งมันก็ดูขัดกับความเป็นประชาธิปไตยนะ
ก็การประท้วงมันคือการแสดงออกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ปกติมากๆและจะมาออกกฎหมายมาขัดขวางมันทำไมแต่ก็นั่นแหละฮะในข่าวของ ABC เนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าการประท้วงคือ DNA ของแทสมาเนียการเสนอกฎหมายต้านการประท้วงก็เป็น DNA ของพรรคลิเบอรัลที่แทสมาเนียเหมือนกันแล้วพรรคที่เป็นรัฐบาลของรัฐแทสอยู่ตอนนี้ก็คือพรรคลิเบอรัลเนี่ยแหละครับคนที่นี่บางคนก็บอกกับพวกเราว่ามันจะงงๆหน่อยเนาะพรรคชื่อลิเบอรัลแต่ค่อนข้างคอนเซอร์เวทีฟคือพรรคลิเบอรัลเนี่ยเขาเคยพยายามเสนอกฎหมายลักษณะนี้มาหลายครั้งในหลายปีที่ผ่านมาครับแต่ก็ถูกตีตกไปเสมอมันก็แน่อยู่แล้วเนาะแต่รอบล่าสุดเนี่ยเขาเปลี่ยนวิธีครับแทนที่จะเสนอเป็นกฎหมายใหม่เหมือนที่เคยทำมาเขาใช้วิธีการปรับแก้โทษและรายละเอียดในกฎหมายที่มีอยู่แล้วแทนนั่นแน่ล่าสุดในวันที่24สิงหาที่ผ่านมาก็มีคนนัดไปประท้วงกันที่หน้าสภาครับซึ่งเป็นวันที่มีการประชุมเพื่อพิจารณากฎหมายที่ว่านี้เลยคนก็มาเพื่อสื่อสารกันจริงจังเตรียมป้ายเตรียมอุปกรณ์จัดเต็มแต่เนื่องจากเป็นวันธรรมดาคนที่มาก็จะดูเป็นคนมีอายุมากขึ้นหน่อยบางคนที่ขับรถมาไกลจากต่างเมืองเลยก็มีนะครับ Democracy, don't pass the bill! Japan! Democracy, don't pass the bill! Japan! Democracy, don't pass the bill! Japan! Democracy, don't pass the bill! สุดท้ายแล้วในเช้าวันที่ 25 ครับสภาสูงก็ปฏิเสธเนื้อหาบางส่วนและปรับลดปรับแก้โทษและข้อกฎหมายในร่างหลายจุดถ้าอยากรู้ไปดูในข่าวนี้ได้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปก็คือร่างที่ถูกปรับโดยสภาบนก็จะถูกส่งกลับไปที่สภาล่างว่าเห็นชอบไหมหรือจะปรับเปลี่ยนอะไรยังไงอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับประชาธิปไตยที่บ้านเมืองคุณมันเป็นยังไงกันบ้างเป็นอย่างนี้หรือเปล่ามีความพยายามจะขัดขวางการประท้วงแบบนี้ไหมยังไงบ้างมาเล่าให้กันฟังได้นะแล้วไปพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ